ดีไซน์ฟันทริปเชียงใหม่ในครั้งนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Air Asia ด้วยนะครับเขามีเที่ยวบินมาเชียงใหม่10 กว่าไฟลท์ต่อวันเลยนะครับและถ้าอยากจะบินในประเทศไม่ต้องขึ้นที่ดอนเมืองเท่านั้นนะครับสามารถขึ้นที่สุวรรณภูมิได้ด้วยครับถ้าใครคิดจะบินอย่าลืมเลือก Air Asia นะครับอากาศดีเลยนะฮะครับวันนี้ก็มาเจอหนึ่งที่โป่งแยงนะครับใช่ครับโป่งแยงพอหันกลับมาพี่แก๊ปก็จะเห็นแบบเขาขนาดใหญ่ขนานกับที่แปลงเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมองใหญ่ขนาดนี้ที่แท้มันคือด้านหลังของดอยสุเทพอะที่ทุกคนรู้จักกันดีเป็นตัวแทนของเชียงใหม่ก็เป็นด้านหลังของมันก็จะเชื่อมกับดอยปุยฮะสองลูกครับแล้วก็เป็นแปลงที่มีความชันสักเกือบ20 เมตรนะฮะจากข้างล่างไปถึงข้างบนแล้วก็ที่ชอบมากคือตอนที่มาเนี่ยมันจะมีต้นมะม่วงอยู่2 ต้นต้นอะโวคาโดต้นนี้มะม่วงงาครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นนี้แล้วก็อะโวคาโดอยู่ตรงนั้นที่ได้มาฟรีๆครับผมซึ่งตอนที่คุยข้อมูลกันหนิงก็บอกว่าตอนออกแบบเนี่ยตั้งใจที่จะแบบให้มันเชื่อมโยงกับต้นมะม่วงต้นนี้ชัดเจนเลยนะใช่ครับก็คือเก็บไว้ตั้งแต่วันที่ทำเลยฮะตอนปรับดินอะไรใหม่ก็ลงเข็มอะไรก็พยายามโปรเทคคุณปู่เขาเนี่ยให้แบบเติบโตมาได้อันนี้คือโตกว่าวันแรกเยอะมากครับคือเป็นวิธีการเก็บต้นมะม่วงที่เอามาล้อมเขาไว้แล้วก็ให้มันผูกพันกันเลยก็ด้วยหลายๆอย่างฮะคือตำแหน่งมันตรงนี้มันจะดีสุดแล้วก็อยากให้เหมือนเด็กได้โตไปพร้อมกับต้นมะม่วงแล้วก็เวลามีดอกมีลูกก็เก็บมาได้เลยอย่างในแต่ละชั้นมันก็จะพอดีเลยอย่างช่วงนี้เห็นดอกกำลังสวยเลยเดี๋ยวอีกสักเดือนก็ได้เก็บแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับได้เลยเดินขึ้นมาถึงศาลานะครับชันเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันนะเดี๋ยวถามหนึ่งก่อนว่าศาลาตรงนี้ครับก็ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็อยู่ใกล้กับทางเข้าบ้านเลยนะตรงนี้จริงๆฟังก์ชันมีไว้ทำอะไรเพราะว่าจริงๆเราเห็นว่าเหมือนมันมี2 ศาลาใกล้ๆกันนะใช่พื้นที่ขนาดใหญ่ขนาดเนี้ยจริงๆแล้วเราปลูกบ้านแค่ประมาณ 20% 30% เองของที่ดินทั้งหมดเพราะว่าเขาอยากจะเหลือที่ไว้ทำกิจกรรมยามเกษียณเนี่ยก็คือย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็คืออยากปลูกผักครับปลูกดอกไม้ชอบดอกไม้มากครับทำสวนทำเกษตรอะไรเงี้ยพื้นเพเขาเป็นคนอุดรคนอีสานครับหิ้วกระติบข้าวเหนียวแล้วก็ออกมาจากบ้านแล้วไปที่เถียงนาแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำนาตลอดทั้งวันแล้วก็กลับเข้ามาบ้านก็ไกลไงก็จะอยู่ตรงนั้นแหละกลางวันเย็นแล้วค่อยกลับเข้ามาเหมือนเราไปทำงานนะก็พยายามนึกถึงมูดแบบนั้นให้เขานึกถึงบ้านเกิดเขาเนาะก็มีไอเนี้ยฟังก์ชันคล้ายๆเถียงนาคือภาพวันแรกเนี่ยตรงนี้มันจะทำเป็นแปลงดอกไม้ทั้งหมดเลยคือตามสเต็ปที่เห็นตรงนี้ก็คือจะเต็มไปด้วยดอกไม้ใช่ดอกไม้กับผักอะไรที่เขาอยากปลูกก็เลยกว่าจะมาทำอะไรตรงนี้เสร็จก็ทั้งวันแล้วไม่ต้องเข้าบ้านหรอกก็ให้เดินมาแล้วก็มาตรงนี้เป็นเรือนคล้ายๆเถียงนาคือช่วงกลางวันเหนื่อยๆก็อยู่ตรงนี้ใช่กินข้าวกินตรงนี้กินน้ำตรงนี้อะไรเงี้ยก็วันนี้เองก็กลายเป็นที่พักผ่อนแต่เขาก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นนะคือตอนเช้าก็จะมานั่งพักตรงนี้อีกแบบนึงแล้วก็เดินลงไปดูสวนครับนั่งกินกาแฟวันนี้เอากาแฟเอาข้าวเช้ามาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าพอมาตรงนี้เสร็จก็ได้มาพักตรงนี้อะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเราคิดถึงฟังก์ชันที่เป็นปัจจุบันมากขึ้นก็เป็นลานปาร์ตี้ก็ได้ใช่หมูกระทะก็ได้หรือจะเป็นที่รับรองแขกแบบจะได้ไม่ต้องเข้าไปสู่ตัวบ้านก็ได้นะครับชวนให้หนึ่งเล่าให้ฟังถึงเรื่องแนวคิดของการดีไซน์ตัวบ้านนิดนึงนะครับตอนที่มาเชียงใหม่ในหลายๆหลังเราจะเห็นว่าค่อนข้างจะมีการเชื่อมโยงกับบริบทหรือธรรมชาติชัดเจนเลยใช่ครับเพราะว่าคือธรรมชาติมันยิ่งใหญ่มากจริงก็เลยอยากรู้ว่าในแง่ของการดีไซน์บ้านอย่างเงี้ยหนึ่งมีการคิดมายังไงเรื่องของฟอร์มบ้านวัสดุอย่างหนึ่งที่เราเห็นสะดุดตามากเลยคือเรื่องของหลังคาที่มันจะมีองศาต่างกันมากแล้วก็ไม่สามารถจะบอกได้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นมันจะจั่วไหมหรือเป็นหมาแหง่มันเหมือนมันผสมกันหลากหลายจริงๆสุดท้ายที่แปลงเนี่ยมันเป็นที่ที่อยู่ในชุมชนโลคอลบนเขาที่แท้จริงเนี่ยถ้ามองไปข้างล่างก็จะเห็นแบบบ้านเรือนชาวบ้านปัจจุบันเลยใจตอนแรกเลยคืออยากทำอาคารให้กลมกลืนครับแค่นั้นเองอยากทำอาคารให้กลมกลืนอยากเว้นธรรมชาติไว้ครับคำว่ากลมกลืนก็คือว่าไม่ดูแตกต่างเขามากคิดว่าอยากทำบ้านทรงหลังคาไทยให้เหมือนเขาพอมาถึงที่มันสูงเนาะก็มีต้นไม้มีต้นมะม่วงมีอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าลมมันดีครับ
ก็มีอีกเรื่องที่อยากให้มันรับลมโฟลว์ให้แสงธรรมชาติมันได้วิวดีลมดีแน่นอนแล้วก็มีเรื่องเจ้าของบ้านเขาเคยทำการศึกษาทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานอะไรพวกนี้เขาชอบโซล่าอะไรนะคือออกโจทย์มาแต่แรกว่าจะเป็นบ้านที่แบบอยู่ที่นี่ได้โดยที่ใช้ไฟจากธรรมชาติปลูกผักกินเองได้มีไม้ผลกินมีมะม่วงกินอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ลงไปถึงมีไฟที่ผลิตจากแสงอาทิตย์คือเหมือนเป็นฟีลแบบออฟฟิศเลยก็ได้ถ้าวันนึงถูกตัดขาดก็สามารถจะอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยใช่แล้วก็มี 2-3 เรื่องฮะก็เลยออกมาเป็นอาคารทรงจั่วที่ปรับให้มันดูเหมือนเบาลอยขึ้นมาฮะสุดท้ายเนี่ยที่เห็นว่ามันหลายองศาเนี่ยก็มีเรื่ององศาที่พลังงานแสงอาทิตย์ถ้าไปศึกษาดีๆครับมันจะมีตำแหน่งที่ผลิตไฟได้ดีสุดก็พูดง่ายๆมันก็แสงอาทิตย์ตั้งฉากตั้งฉากสังเกตว่าวิธีทำแผงโซล่ามันเลยต้องเอียงขึ้นมาหน่อยเพื่อให้รับมากที่สุดไอตอนเนี้ยเราก็เลยทำองศาด้านหลังมันแดดจะเข้าด้านนู้นฮะแดดช่วงบ่ายครับก็แหงนขึ้นมาให้มันไปเช็คมุมองศาวันที่นี่ใช่ครับก็ให้มันดูตอบรับกับช่วงเวลาบางช่วงของปีที่มากที่สุดนะครับซึ่งในอนาคตเองก็อาจจะมีการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ใช่ก็นี่กำลังจะมาแล้วฮะกำลังจะมาแล้วเขากำลังออกแบบไว้ให้ฝั่งนู้นคือคิดมาแล้วฝั่งนู้นครับแล้วก็แยกแผ่นอาคารแทนที่มันจะเป็นจั่วเราก็มองเป็นเพลนเป็นแผ่นหลายๆแผ่นที่มาชนกันแรกๆมันจะเริ่มชนกันแบบปลายชนกันให้เฉยเห็นเหมือนแตะกันนิดเดียวมันจะเป็นแผ่นแล้วก็เอาปลายมาชนกันแล้วสักพักก็ค่อยๆไปชนกันในมุมอื่นอย่างลงรถเนี่ยก็มาชนกับเรือนแม่บ้านแล้วก็มาชนกับทางเข้าแล้วก็ไปชนกับตัวเรือนหลักแล้วตัวเรือนหลักเนี่ยก็เริ่มมาชนกัน complete แล้วก็มีช่วงตรงกลางอ่ะที่เป็นจั่วเหมือนบ้านข้างๆแล้วตรงปลายสุดท้ายก็เหลืออยู่ด้านเดียวรับแดดแล้วก็ปล่อยให้โล่งให้โดนแดดพูดถึงว่าตัวลานเนี่ยโดนแดดบ้างครับก็ออกมาเป็นทรงไทยร่วมสมัยอะไรเงี้ยครับทำให้อาคารดูเบาด้วยคือพอมันไม่ประกบปิดครับมันแบบมีเพเยอบ้างมีแตะกันอย่างอื่นบ้างเนี่ยอาคารก็ดูเบาแล้วก็พอมันแตะกันแบบไม่ได้ complete form มันเบี่ยงกันมาอย่างเงี้ยไอ้ตรงช่องที่มันเป็นช่องอากาศลมมันก็ทะลุผ่านครับลมมันเข้าทางนี้ทะลุผ่านจะเป็นคอร์ดเป็นอะไรให้กับตัวบ้านด้วยนะตัวบ้านเนี่ยที่ผังเห็นอย่างเงี้ยคือทุกยูนิตทุกห้องครับมันจะเกิดจากหลังคาที่มันแยกกันเนี่ยมันก็จะมีอากาศห่อหุ้มไว้ทั้งหมดก็คือมีช่องว่างห่อหุ้มไว้แล้วก็แยกไปตามหลังคาแสงก็เข้าลมก็เข้าดีครับคือเดี๋ยวถ้าเราไปดูจะเห็นว่าตัวอาคารมันเหมือนเมื่อกี้หนึ่งเล่าให้ฟังว่าเป็นก้อนเล็กๆหลายก้อนซึ่งก็แกนมันจะไม่เหมือนกันเลยนะมีบิดไปบิดมาเป็นก้อนย่อยๆที่ประกอบรวมกันเป็นบ้านหลังนึงแต่ปกติถ้าคนอื่นคิดมันก็จะเป็นแบบบ้านที่ดูมีความเป็นแบบเหมือนเป็น1แมสใช่ครับแต่ด้วยความที่หนึ่งเองก็เป็นคนเชียงใหม่จบมช.มีการประยุกต์หรือว่านำเอาพวกแนวคิดอย่างสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นมาใช้ไหมอันนี้จริงๆมันก็แน่นอนอย่างทั้งไอ้ที่เรานั่งอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็ออกแบบมาจากตังที่คนโลคอลเขาใช้กันเราว่าที่เราอยู่สเต็ปตรงนี้ฮะที่ระดับสูงขนาดนี้มันคือระดับที่เขาเรียกว่าเติร์นนะฮะคือเหมือนเป็นพื้นที่ที่ยกขึ้นไประดับหนึ่งเลยมันไม่ใช่ขั้นบันไดแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่มีหลังคาคลุมเป็นพื้นที่ภายนอกอยู่เติร์นเนี่ยมันคล้ายๆเป็นห้องนั่งเล่นของคนพื้นถิ่นล้านนาครับแล้วก็แยกกันเป็นห้องนอนครับเบื้องต้นเนี่ยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าตัวบ้านพอมันตั้งอยู่บนที่ดินที่มันมีสโลปอ่ะตรงนี้เวลาเราเข้าบ้านมามันเหมือนกับว่าเราเข้ามาที่ชั้น3นะครับใช่เราก็ค่อยเดินลงไปชั้น2ใช่แล้วก็ค่อยเดินลงไปชั้นใต้ถุนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับดังนั้นมันก็จะแตกต่างจากทั่วๆไปนิดนึงนะที่จาก1 2 3ขึ้นไปอันนี้เหมือนเป็นการเดินลงใช่เรื่องนี้ก็ดีกว่าหลายเรื่องแหละคือคุณพ่อก็อายุมากแล้วครับแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องการทำสวนตรงนี้ฮะก็ทำเป็นขั้นแต่ว่าในแบบจริงก็จะมีแบบแลมทางเดินแบบไม่ต้องมีบันไดเลยคือจะวนไปทั่วแต่ว่าเดี๋ยวเขาค่อยทำแล้วก็วิธีทำบ้านก็จะพูดว่าเป็นบ้านชั้นเดียวฮะตอนที่ออกแบบบ้านครับคือตัวเจ้าของเขาก็โยนโจทย์มาให้อย่างเดียวอ่ะคืออยากทำบ้านชั้นเดียวแต่เขาก็นึกภาพไม่ได้ออกว่ามันเป็นเนินขนาดนี้เลยซึ่งถ้าเอาคิดแบบง่ายๆบ้านชั้นเดียวก็คือวางขนานตรงที่สูงที่สุดเลยครับซึ่งมันก็จะทำให้เสียพื้นที่ยังไงดีมันไม่สามารถสร้างอะไรมาอยู่ข้างหน้าได้อีกแล้วเพราะมันจะบังกันไปหมดเลยเราก็พยายามยืนคำว่าบ้านชั้นเดียวเนี่ยให้เขาแล้วก็เราก็วางผังมาเยอะก็ชีวิตหลักห้องนอนห้องครัวห้องเมดห้องนั่งเล่นห้องทานข้าวก็อยู่ในบ้านชั้นเดียวเลยครับเพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์คุณพ่อที่เป็นผู้อยู่อาศัยหลักครับว่าเขาได้อยู่บ้านชั้นเดียวไม่ต้องลงบันได
แล้วตัวลูกสาวที่สร้างบ้านให้พ่อก็มาอยู่ชั้นล่างลงมาครับซึ่งก็มีความ private ข้างล่างก็เหมือนเป็นเพนท์เฮาส์อีกอันหนึ่งโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูส่วนของตัวบ้านกันครับได้เลยครับพอตำแหน่งที่จะเดินเข้าบ้านแล้วคือมันมองเห็นวิวตรงนี้สวยเลยนะใช่ครับอันนี้ก็เป็นหัวใจแรกๆเลยของซีนของการออกแบบบ้านเนี่ยฮะคืออย่างที่บอกว่าวันที่เรามาดูที่อ่ะทุกคนก็ประทับใจเพราะไอ้ภูเขาด้านหลังของดอยปุยนี่แหละครับเมื่อเราเข้าบ้านทุกครั้งในชีวิตประจำวันนะครับอยากให้ยังคงความรู้สึกแรกที่เรามาเยือนที่แปลงนี้ได้ก็ออกแบบถงตัวนี้เป็นคล้ายๆกับถ้าเป็นบ้านเนาะบางทีเขาเข้าโฟเย่เปิดประตูไปแล้วเจอโฟเย่เพราะว่าหลังๆผมจะชอบใช้คำว่าโฟเย่ของการเข้าบ้านที่แท้จริงมันจะเป็นโฟเย่ภายนอกอะไรเงี้ยที่เปลี่ยนถ่ายก่อนจะเข้าไปในบ้านครับแล้วก็วิธีออกแบบที่หลังคาหลายองศาวันที่ออกแบบเรารู้อยู่แล้วแหละเราอยากให้มันด้านหลังต่ำด้านหน้าสูงเพื่อให้แบบตอนเข้ากดต่ำก่อนแล้วก็แบบเดินเข้ามาถึงเนี่ยพอมาถึงนี้เราจะไม่เห็นชายคาแล้วแต่ตอนเข้ามันจะรู้สึกhumble นิดนึงฮะแล้วพอมาถึงนี้ก็จะโล่งแบบไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็เห็นแต่ภูเขาเราอยากให้อาคารดูปลิวตัวหลังคาดูปลิวองศาก็จะแบบไม่เท่ากันฮะอย่างเสา4ต้นเนี่ยจะสูงไม่เท่ากันเลยมันจะมีจุดสูงสุดอยู่ด้านเดียวผมอยากให้อาคารดูปลิวลมมันเข้าลมมันทะลุอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเบี่ยงแกนนิดนึงให้ไปตรงกับดอยปุยนี่นะฮะแล้วก็ตอนวันที่มาเซตคือในแบบมันก็จุดนึงฮะแต่วันที่ก่อสร้างผู้รับเหมาก็จะเริ่มกังวลแล้วว่าตกลงจะเอาระยะไหนผมเองก็ต้องมาจากกรุงเทพมากำหนดว่ายกกันก่อนเลยว่าอันไหนเท่าไหร่แล้วระดับที่เราเซตครับคือระดับเดียวกันกับองศาของตัวแนวเขาสโลปของแนวเขาครับจริงๆอย่างถ้าเกิดเราลองเล็งดูจะเห็นว่าเส้นหลังคากับเส้นแนวเขามันขนานกันใช่ใช่ก็คือตั้งใจอย่างนั้นเลยครับแล้วก็จุดนี้เองก็จะเห็นในส่วนที่1มีการพูดไว้ก่อนอันนี้แล้วว่าอาคารมันจะมีเหมือนเป็นแมสย่อยหลายๆก้อนประกอบกันดังนั้นแกนมันจะบิดไปบิดมาหลายส่วนนะก็จะเห็นเส้นที่บางทีมันซิกแซกเกิดแบบเบี่ยงมุมอะไรเยอะแยะเลยใช่จริงมันก็มาจากหลายเรื่องนะฮะมีเรื่ององศามีเรื่องลมมีเรื่องแสงธรรมชาติมีเรื่องมุมมองที่ต้องบิดแกนมามองตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็บิดไปแกนนึงเพื่อให้มันใช้พื้นที่ได้ดีที่สุดจริงอีกเรื่องนึงมันจะมีเรื่องฮวงจุ้ยด้วยก็จริงๆเขาก็มีเรื่ององศาบางทีที่ละเอียดเลยนะใช่คือทิศทางเข้าบ้านเนี่ยบอกว่ามาด้านนี้แน่นอนแต่ว่าทิศเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเอาให้ถูกมันต้องไปตามองศาเลยฮะซึ่งองศาที่ดีที่สุดเนี่ยมันคือมันดันไม่ได้ตรงกับขนาดกับที่แบบที่พวกเราใจประตูทางเข้ามันต้องเบี่ยงมาทางนี้นิดหน่อยดังนั้นเราจะเห็นว่าพอเราเดินเนี้ยเหมือนตรงไปแล้วก็ต้องเฉียงขวานิดนึงแต่ว่าก็กลายเป็นว่าพอดีกับที่ผมอยากจะทำฮะเพราะว่าถ้าผมจะทำอาคารที่มันดูแยกแล้วบิดไปบิดมาเนี่ยอธิบายให้เจ้าของบ้านบางทีไม่ง่ายเพราะว่าดูมีซอกมีมุมเยอะแต่พอมันไปรวมเรื่องของประตูที่มันต้องไปองศานี้แล้วกับขนาดที่ดินที่มันคนละองศากันเนี่ยที่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นตัวปรับถ่ายองศาเพื่อให้กลับเข้าไปในแกนปกติแล้วก็ยังถูกต้องตามฮวงจุ้ยแล้วก็ได้เรื่องแสงธรรมชาติที่มันลีกเข้าไปในห้องต่างๆได้ครบถ้วนโดยที่เจ้าของบ้านรู้สึก comfortable ครับคือบางครั้งเวลาเราพูดเรื่องแสงพูดเรื่องซอกมุมอะไรเงี้ยมันจะอธิบายยากจริงครับจะเข้าใจยากแต่ว่าพอเราเอาทุกเรื่องมารวมกันมันก็ดูเหมาะสมไปหมดครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวตรงนี้ให้1พาเข้าไปดูในตัวบ้านครับได้เลยครับเดินเข้ามาภายในบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นส่วน living แล้วก็ dining ใช่สเปซตรงนี้มันก็แบบโปร่งนะมองเห็นข้างนอกเลยแล้วก็ฝ้าสูงมากครับฝ้าก็เป็นแบบเหมือนจั่วไปอย่างนี้ด้วยเราก็จะเข้าใจสเปซที่ทำมาจากแผ่นหลายๆแผ่นมาบรรจบกันครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่บรรจบเป็น complete form อยู่อันเดียวแหละที่เหลือจะครึ่งหมดเลยห้องฝั่งนี้ห้องนอนเนาะก็จะอยู่ครึ่งนึงหลังคาก็จะหายไปไอ้ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นcomplete อยู่อันเดียวครับแล้วก็ให้1พูดถึงเมื่อกี้พอตอนเดินเข้ามาเนี่ยก็จะมีเป็นพื้นที่ส่วนของโฟเย่ครับแล้วเราก็จะเห็น
ลักษณะของแมสที่มันมีการบิดแกนเต็มไปหมดเลยใช่แล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นช่องว่างหรือจะเรียกว่าเป็นคอร์ดอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับจากที่เราค่อยๆต้องเปลี่ยนถ่ายสเปซเนาะจากมุมที่เห็นรอยปุยได้ดีที่สุดเนี่ยเข้ามาเจอเรื่ององศาของพระอาจารย์อีกก็เลยจะเจอโถงตรงนี้ฮะโถงแรกก็จะเป็นโถงตามองศาเขาแล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนมาอีกองศาหนึ่งจริงๆมันก็ตามหลังคาด้วยหลังคาที่แบบค่อยๆปลิวไปปลิวมาชนกันมันก็จะเกิดเป็นช่องแสงอยู่ 2-3 ช่องครับประมาณแล้วตรงเนี้ยก็จะมีที่วางให้แบบต้นไม้ให้สวนครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นช่องที่แสงแดดมันลีกเข้ามาได้รั่วเข้ามาในสเปซได้ครับแล้วก็จะเห็นอาคารที่เกิดสเปซที่มันน่าสนใจครับคือเหมือนตัวบ้านมันก็จะมีเส้นรอบรูปมากขึ้นนะใช่ก็เป็นช่องแสงได้ส่วนที่เราเดินผ่านมาจะมีบันไดที่ลงไปสู่ชั้นล่างด้วยใช่แต่ว่าอันนี้เราก็เลือกเดินมาด้านนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยพาลงไปดูข้างล่างกันอีกนิดนึงก็คือมุมนี้ก็จะมีประตูบานเฟียมที่เปิดออกไปส่วนของระเบียงได้ด้วยใช่ระเบียงเนี่ยกลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของบ้านคือเราอยากให้คนได้ออกไปใช้พื้นที่ข้างนอกให้มากที่สุดครับปริมาณระเบียงมันก็คนจะชอบคิดว่าเป็นระเบียงแต่ว่าพอมาเข้าใจสภาพธรรมชาติสภาพภูมิอากาศจริงๆฮะระเบียงเนี่ยคือพื้นที่ใช้งานหลักที่บางทีเราใช้งานได้ประโยชน์มากกว่าอยู่ในฟังก์ชันทั่วๆไปด้วยซ้ำเพราะว่าเราสามารถได้สูดอากาศเต็มที่เห็นวิวธรรมชาติอย่างเต็มที่ตัวระเบียงเนี่ยเราก็จะออกแบบให้มันเป็นขนาดใหญ่พอๆกับตังคือใหญ่กว่าเก้าอี้ทั่วไปแบบขึ้นไปนั่งขัดสมาธิได้ครับแล้วก็นอนได้ฮะนอนได้แบบเท่าคนเนี่ยเบ็ดเสร็จมันจะอยู่ที่ประมาณ70 เซนนะครับแล้วก็ห้อยขาลงไปได้ออกแบบราวจับระเบียงให้มันโอเวอร์สเกลหน่อยเป็นแบบเหมือนโต๊ะฮะเหมือนโต๊ะอ่านหนังสือวางแก้วกาแฟวางอาหารเช้าครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราเดินออกไปดูร้านด้านนอกครับก็จะได้เจอกับคุณลุงต้นมะม่วงเมื่อกี้ว่าคุณลุงหรือคุณปู่นะคุณปู่โอเคครับเดินออกมาส่วนของระเบียงนะครับโหก็ยัง appreciate กับวิวมากๆฮะสวยงามมากแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนหนึ่งตั้งใจให้พื้นที่กับระเบียงเยอะมากๆเลยนะใช่ครับแล้วก็มีหลายจุดให้เลือกอยู่ได้ใช่จริงๆใหญ่กว่าห้องนอนใหญ่กว่าห้องนอนแล้วกว้างพอที่เราจะทำกิจกรรมได้หลากหลายกินข้าวปาร์ตี้หมูกระทะหรือว่าโยคะอะไรเงี้ยตรงเนี้ยน่าเป็นที่ที่ชิลที่สุดแล้วเพราะว่ามันถ้าดูจากระบบโครงสร้างมันจะยื่นออกมาด้วยยื่นออกมาเยอะมากครับประมาณ2 เมตรโดยรอบไอความรู้สึกเวลาไปนั่งห้อยขาตรงเนี้ยไอเนี้ยทำงานที่สุดแล้วแล้วมันสูงกว่าดินข้างล่างเยอะมากเราจะเหมือนลอยอยู่ในอากาศจริงๆมันจะประมาณเท่าไหร่10 กว่าเมตรใช่10 กว่าเมตรเลยฮะคือถ้าเทียบระดับตรงนี้เหมือนเรานั่งอยู่บนตึกประมาณสัก3 ชั้นใช่แล้วก็พอหนึ่งบอกยื่นเข้าไปอ่ะความรู้สึกมันเข้าใกล้กับธรรมชาติด้านหน้ามากขึ้นนะใช่เข้าใกล้กับภูเขาครับก็จะคนละฟีลกับข้างล่างครับตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบเปิดโล่งแล้วก็ตัวหลังคาหายไป1 ชิ้นครับก็อย่างที่บอกมันจะเป็นแผ่นหลายๆอันตรงนี้ก็จะเริ่มเห็นแบบอันนี้ก็แผ่นนึงอันนี้ก็อีกแผ่นนึงแล้วก็ไปแตะกันมาจนเกิดเป็นช่องแสงแล้วก็ส่วนที่ให้ต้นมะม่วงเนี่ยค่อยๆโตขึ้นจริงๆก็จะเห็นความแตะกันเบาๆของหลังคานะใช่ซึ่งในหลายๆจุดหนึ่งจะพยายามให้มันมี feeling แบบนี้ใช่มันก็ดูเบาขึ้นฮะถามเรื่องวัสดุนิดนึงครับเพราะว่าทั้งเรื่องของพื้นแล้วก็ตัวที่นั่งครับโจทย์ก็คือว่าเขาอยากได้สวยงามนะฮะแล้วก็ดูธรรมชาติแต่ว่าดูแลรักษาได้ง่ายที่สุดแล้วก็อยู่คงทนไปถาวรเป็นซีเมนต์แล้วกันเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์แล้วก็ที่เห็นยังไงคือทำสีวิธีการออกแบบการรอยต่ออะไรก็คิดเหมือนไม้ครับตัวจบก็คิดเหมือนแผ่นไม้ตัวโต๊ะรอบๆลานกันโต๊ะรอบๆก็เป็นไม้เทียมนะฮะตัวพื้นก็เป็นกระเบื้องลายไม้ครับตัวหลังคาก็เป็นกระเบื้องคอนกรีตครับกระเบื้องคอนกรีตแผ่นเรียบแล้วก็ใช้สีน้ำตาลตัวผนังเนี่ยอันนี้ก็ใช้เป็นสีนะที่มันสามารถชะล้างทำความสะอาดได้ซึ่งดูอย่างเงี้ยอาจจะนึกว่าเป็นแบบดินแต่ที่แท้เป็นสีครับซึ่งการที่มันเป็น texture เส้นแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากการจริงๆก็คือตัดแผ่นบอร์ดครับมาหน้างานตัดแผ่นบอร์ดเป็นซิกแซกเลยแล้วก็ใช้ช่างก็ปาดเองกึ่งสีกึ่งฉาบกึ่งฉาบโอเคก็คือเหมือนฉาบหนาขึ้นมาหน่อยใช่แล้วก็ค่อยหาแผ่นเนี้ยรูดเป็นเส้นครับหรืออย่างตัวกรอบเฟรมวงกบก็เป็นอลูมิเนียมลายไม้ใช่อลูมิเนียมลายไม้คือทุกอย่างจะไม่ได้เป็นแบบ
สัจจวัสดุหรือเป็นแบบเนื้อแท้อะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าก็จะให้มันมีความแบบใกล้เคียงเพราะว่าจริงสิ่งที่เราคำนึงให้มากสุดคือเรื่องของการเป็นคะแนนนะเวลาผมพูดเรื่องนี้ผมจะบอกว่าทุกอย่างเป็นสัจจะวัสดุของตัวมันเองจริงๆจำได้ว่าหนึ่งเคยพูดเมื่อนานแล้วด้วยนะตั้งแต่บ้านที่ถ่ายกันแบบโอ้โหหลายปีมากสัจจะของอลูมิเนียมอะไรประมาณนั้นซึ่งเนื้อแท้มันคือดูแลรักษาง่ายคมทำความสะอาดง่ายกันเสียงกันฝนได้สัจจะของซีเมนต์อะไรประมาณนี้ครับเพราะจริงๆเราก็มันอยู่ที่เรานะเราไปนิยามเราไปตีความเขาแบบนั้นจริงๆเขาก็มีสัจจะของเขาในแบบนึงใช่ใช่ใช่ครับทีนี้อย่างหนึ่งที่อยากพูดถึงคือนี่ไงคุณปู่ต้นมะม่วงของเรานี่ใช่โหวันที่มานี่เท่านี้เลยนะวันที่เพิ่งมาปรับที่ครับถึงแค่แนวข้างล่างเลยทำแบบไปแล้วก็สร้างไปใช่ไหมฮะเขาก็โตขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็จริงๆวันนี้โตขึ้นมาอีกผมว่าเพราะดินดีขึ้นเรื่อยๆด้วยที่ชอบมากก็คือวิธีออกแบบแหละท่อนข้างล่างก็จะเล็กฮะเดี๋ยวถ้าไปดูระเบียงต้นมะม่วงท่อนล่างก็จะพอดีกับลำต้นที่ยังไม่ได้แตกขึ้นมาแล้วพอสร้างไปสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มกระจายฮะเราก็เลยเริ่มเข้ามาตัดตัวราวมือจับตัดมานั่งออกไปเป็นส่วนๆแล้วก็ออกแบบให้โครงสร้างเหล็กมันกลายเป็นที่ค้ำยันของต้นมะม่วงไปด้วยแล้วก็ช่องข้างบนนะครับก็จะพอดีกับลำต้นแหละแต่เดี๋ยวสักพักก็ต้องค่อยแต่งไปเรื่อยๆแต่งเพิ่มถามเพิ่มเติมเรื่องต้นมะม่วงนิดนึงคือปกติที่เคยเห็นมันจะไม่ได้แบบไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะใช่ใช่ที่เราคุ้นกันก็มันจะเป็นไม้ผลชาวสวนก็จะคอนโทรลต้นให้มันกว้างๆเก็บง่ายๆพอจะปลูกแบบเก็บกินนะฮะมันก็ต้องไปตัดทอนยอดให้มันแผ่ด้านข้างคือเหมือนไปดัดแปลงธรรมชาติของเขาแทนที่เขาจะได้โตสูงนะเราก็คิดกลับฮะคือที่นี่ก็ปล่อยคุณปู่มะม่วงเนี่ยให้โตขึ้นมาเองแล้วเราก็ทำบ้านทำพื้นที่รอบๆที่มันสูงพอตามเขาขึ้นมาครับอยากจะเก็บท่อนล่างก็ไปเก็บพอมันสูงเกินไปแทนที่จะสอยไม่ได้ก็ขึ้นมาชั้นเนี่ยก็ใช้มือเก็บได้เลยแล้วถ้ามันสูงกว่านั้นก็สอยตามปกติได้ครับครับก็ถือว่าเป็นอีกแนวคิดที่กลายเป็นคิดสารกรรมให้มาเชื่อมโยงกับธรรมชาติแล้วก็เป็นผลพลอยได้หรือได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปด้วยนะแล้วธรรมชาติก็ได้เติบโตไปในแบบธรรมชาติที่มันเป็นครับแล้วถามเพิ่มนิดนึงว่าตรงนี้ที่ทำมาลักษณะเหมือนเป็นบ่อนะครับมันเป็นบ่อปลาหรืออะไรอย่างนี้ป่ะเป็นที่ต้นไม้แหละก็คือเป็นบ่อที่ลึกพอให้ต้นไม้ใหญ่ปลูกได้แล้วก็กันน้ำได้แล้วก็เลยมีช่องแทงขึ้นไปข้างบนได้ก็คือนึกถึงว่าต้นเนี่ยเป็นต้นเดิมที่ใจผมก็คือว่าอยากให้เด็กที่เติบโตมาในบ้านเนี่ยคือรับรู้ว่าบ้านตัวสถาปัตยกรรมมันยอมต่อธรรมชาติยอมต่อบริบทยอมต่อคุณปู่อนุญาตให้อยู่ร่วมกันได้ทุกอย่างแล้วก็อยากให้มันมีสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาด้วยแล้วก็ค่อยๆปลูกมันขึ้นมาก็บางที่เขาจะลงต้นไม้เลยคือไปล้อมต้นไม้ฟอร์มดีๆแล้วก็มาลงแต่เราไม่ได้เห็นด้วยเรื่องนั้นฮะแล้วก็พยายามแชร์ว่าเฮ้ยก็ชวนกันมาปลูกไหมทำให้ลึกมากพอนะสัก1.50 เมตรแล้วก็กันซึมให้เรียบร้อยแล้วก็เปิดช่องไว้ให้สูงเลยแล้วก็เผื่อเป็นต้นที่โตขึ้นมาได้ครับใช่แต่อย่างนี้สมมติเราถามเผื่อนิดนึงว่าเท่าที่เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าถ้ามันเป็นต้นไม้ที่ปลูกกับดินจริงๆครับอันนั้นมีโอกาสจะโตได้มากกว่าใช่ไหมอันนี้อาจจะก็ต้องใช่ไหมก็ต้องผมว่าต้องเลือกตั้งแต่แรกคือถ้าหวังจะเอาไม้ยืนต้นเนี่ยผมว่าไม่ง่ายเพราะว่าดินมันไม่มากก็ต้องต้นที่มันโตง่ายหน่อยฮะครับแล้วก็รอดูว่าจะเป็นยังไงครับแล้วก็ด้านหลังตัวนี้จะมีห้องพระนะครับแล้วก็มีห้องนอน2ห้องใช่ไหมครับใช่ตรงเนี้ยห้องนอน2ห้องอยู่ปีกนี้กับปีกนี้ครับซึ่งห้องนอนก็สามารถออกมาระเบียงได้ป่ะฮะใช่ระเบียงตัวเนี้ยก็จะรอบทั้งชั้นนี้ทั้งชั้นล่างระเบียงที่กว้างก็สามารถออกมาเดินเข้ามาส่วนกลางได้แล้วก็กลายเป็นชายคาคลุมให้กับกันฝนให้ออกข้างล่างด้วยครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้หนึ่งพาลงไปดูชั้นล่างต่อนะครับตอนนี้ก็เดินลงมาที่ชั้น2แล้วนะครับใช่ครับเดินลงมาเนี่ยมันจะเป็นโถงยาวๆนะแล้วก็ขนานไปกับตัวระเบียงภายนอกด้วยวิวฝั่งเนี่ยก็จะเห็นว่าวิธีเปิดพาโนรามาของตัวประตูบานเฟียมตัวเนี้ยฮะเราก็ให้เทควิวที่เป็นเนินภูเขาครับคือเหมือนเราอยู่บนเขาแล้วแต่เราไม่เคย appreciate ว่าตัวเราอยู่บนเขาเรา appreciate มันเมื่อเราเห็นเขาลูกอื่นแล้วเราก็บอกว่าโอ้นั่นไงเขาไดปุยก็อยากจะถามว่า
แล้วที่เราอยู่เนี่ยก็อยู่บนเขาที่ดีแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะคิดว่าตัวบ้านเนี่ยควรจะทำให้คนระลึกถึงว่าเราอยู่ตรงไหนจุดที่เรายืนว่ามันมีคุณค่าของมันนั่นแหละแต่ผมก็แอบสอดแทรกไปนะเพราะว่ามันก็เข้าใจยากอะคือมันต้องทำเสร็จแล้วใช่แต่เราก็เป็นมองให้น่าสนใจเพราะคือเรามัวแต่ไปสนใจกับสิ่งตรงหน้านะคิดแบบไวๆเลยนะคนทั่วไปพอเห็นวิวแบบนี้แล้วสมมติว่าจะสร้างบ้านรีสอร์ทบ้านพักก็จะลืมทุกอย่างตรงนี้นะฉันต้องการจะให้ได้วิวตรงนั้นอ่ะเราว่าต้นมะม่วงนี่ไม่อยู่แน่ใช่ใช่จะมาขวางทำไมทำห้องเพิ่มเติมเลยไหมอะไรเงี้ยนะเพื่อให้ห้องทุกห้องเปิดหน้ากว้างเทควิวไปหมดอะไรเงี้ยสิ่งที่เราต้องทำคือต้องให้ทุกคนเห็นค่าของทุกอย่างให้ได้ครับก็เนินเขา 3-4 ชั้นเนี่ยสำหรับเราคือความงามแล้วก็แถมหันไปฝั่งเนี่ยก็ได้เห็นพื้นที่ที่เป็นความเป็นเนินจริงๆที่อยู่กับมันครับซึ่งตรงนี้มันก็จะมีการปลูกพืชเพิ่มเติมเป็นพืชคลุมดินฮะแล้วก็ต้องเป็นพวกที่อยู่ในร่มได้อันนี้ที่เราคุยกันเมื่อกี้นะที่หนึ่งอยากจะเล่าว่าแบบเนี่ยมันก็มีเหมือนเป็นดอกหรือเป็นเกสรอะไรเป็นยางตัวยางเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยตลอดมันก็จะตอบโจทย์กับว่าทำไมเราต้องใช้พื้นไม้เทียมทำความสะอาดได้ง่ายราวกันตกตัวเนี้ยก็ต้องแบบว้าวออกมาซึ่งเราก็ไม่ได้นึกถึงเหมือนกันว่ามันจะใหญ่ขึ้นมาได้ขนาดเนี้ยพื้นบางส่วนก็ต้องแบบใช่เหมือนคว้านหรือว่าเอาออกอันนี้คือมันมาแล้วก็ต้องแยกคานออกนิดหน่อยแต่ที่บอกก็กลายเป็นค้ำยันเดี๋ยวก็ต้องมีคนส่วนแล้วมาดูแลเปลือกต้นมะม่วงหน่อยโอเคฮะทีนี้ตรงนี้ให้หนึ่งพูดนิดนึงว่ามันจะมีห้องใช่ก็มีห้อง living ขนาดใหญ่เนาะแล้วก็ห้องน้ำกลางแล้วก็มีอีก2ห้องนอนครับก็พื้นที่ชั้นนี้ก็อย่างที่หนึ่งบอกก็อาจจะมีฟิลเพนท์เฮาส์นะสำหรับของลูกแล้วก็เสริมนิดนึงว่ามันก็มีทางเข้าจากประตูนะใช่เนี่ยสามารถจะเดินลงตามเนินมานะแล้วก็มีทางที่นำมาเข้าสู่ตรงนี้โดยตรงเลยก็ได้ถ้าวันไหนไม่อยากจะรบกวนพื้นที่ด้านบนใช่ครับก็เข้าออกได้จากทางนี้โดยตรงครับโอเคฮะเดี๋ยวจะเอานี้ให้หนึ่งพาไปดูห้องนอนครับผมตอนนี้ก็เข้ามาภายในห้องนอนครับอันนี้ก็เรียกว่าเป็นชั้น2แล้วกันนะใช่มันก็มีเรื่องข้อจำกัดของฮวงจุ้ยที่ทำให้ไม่สามารถจะหันไปหาวิวไปหาวิวตรงนี้ได้ข้างหลังผนังนี้จริงๆมันคือวิวที่ดีวิวที่ดีเลยแต่ก็ออกแบบระเบียงไว้ระเบียงใหญ่ๆนี่ก็พูดง่ายๆคืออยากจะเห็นวิวก็จะได้เอาตัวเองออกไปดูวิวคือเหมือนมันตั้งใจออกไปมากกว่าแบบนอนขี้เกียจแล้วก็เห็นวิวแล้วความเป็นวิวมันก็จะมีค่ากว่าเดิมหน่อยแล้วก็อีกแบบนึงก็คือว่ามันก็ตอบโจทย์กับเรื่องที่ร้อยเรียงมาคือพอมันไม่ได้ใช่ไหมอย่างที่บอกว่าเราต้องเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งก็พอดีเรามีวิวอันนึงอันนี้แล้วเห็นเป็นเนินสวยงามเห็นศาลาเห็นลานเตะบอลของหลานๆอะไรเงี้ยก็เทควิวด้านนี้แทนหรืออาจจะเห็นคุณพ่อทำผักอยู่อะไรเงี้ยครับห้องนอนอีก1ห้องที่อยู่ถัดไปเนี่ยก็คือมันจะแชร์ระเบียงด้วยกันนะเปิดวิวได้ละเพราะว่าอย่างถ้าลงลึกเรื่องฮวงจุ้ยครับมันก็จะผูกไปกับคนแต่ละคนครับคือเฉพาะบุคคลเลยสมาชิกคนนี้อาจจะต้องแบบนี้อีกคนหนึ่งใช่แต่มันก็เป็นความชัดเจนว่าใครอยู่ไม่มีใครอยู่อะไรมันห้องเนี้ยรู้ว่าใครจะมาอยู่แต่ห้องอื่นบางทีก็อาจจะห้องแขกห้องเผื่อนู่นนั่นนี่หรือห้องคนที่เขาไม่ได้สตริกเรื่องนี้มากครับเราก็งั้นก็เปิดวิวไปครับอะไรเงี้ยครับตอนนี้เรามาปิดคลิปกันที่มุมระเบียงนะครับซึ่งจริงๆเราก็มายืนมุมนี้กันครั้งนึงแล้วแล้วก็มันมีดีเทลให้พูดเยอะแยะหลายอย่างมากจนเมื่อกี้หนึ่งก็เรสประเด็นขึ้นมาว่ามีอีกจุดหนึ่งที่อยากพูดถึงคือการดีไซน์ element ของการตกตรงนี้ใช่ก็ทำหน้าที่เป็นที่สามารถให้เราห้อยขาไปได้แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้ด้วยตัวดีไซน์มันก็จะโชว์ระบบโครงสร้างที่เหมือนไม้ครับคือมีตัวตรงมารับพื้นไม้แล้วก็ตัวตรงตัวเนี้ยก็กลายเป็นตัวตั้งให้ไปรับตัวโต๊ะรอบอีกทีนึงแล้วตัวราวกันตกเนี่ยก็ไปปิดตัวหน้าอาคารทั้งหมดซึ่งมันเอาไว้ทำให้อาคารดูเบาอาคารนี้มันเป็นโครงสร้างคอนกรีตเวลามันยื่นยาวที่เราเห็นตรงเนี้ยที่มันยื่นยาวลอยมาจากแนวเสาได้เยอะเนี่ยอาคารมันก็เลยลึกพอลึกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันดูหนามันทึบแล้วก็เอาตัวเอลิเมนต์ตั้งเนี่ยเข้าไป
ปิดข้างหน้าพรางมันข้างหน้าครับครับพอได้มาดีไซน์บ้านหลังนี้แล้วสิ่งที่หนึ่งอยากจะพูดถึงไม่ต้องเป็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็ได้นะเป็นเรื่องความรู้สึกของคนอยู่อาศัยก็ได้หรือว่าอย่างจริงๆหนึ่งก็ไปทำงานไปออกแบบบ้านในกรุงเทพเยอะใช่ครับพอได้มาดีไซน์บ้านอีกหนึ่งหลังในเชียงใหม่บ้างเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงบ้างไหมเหมือนเป็นการได้มาพักหรือได้แบบพอมาดีไซน์บ้านต่างจังหวัดมันเกิดมุมมองอะไรไหมเพราะว่าอย่างเราเองพอได้มาถ่ายคลิปบ้านในเชียงใหม่สิ่งที่เรารู้สึกชัดเจนเลยคือเรื่องธรรมชาติที่เราว่ามันลึกซึ้งมากๆสำหรับคนที่ออกแบบแล้วเห็นความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติแบบนี้ใช่คือมันเหมือนเวลาเราทำบ้านในเมืองที่มันต้องพยายามสร้างธรรมชาติเข้าไปในบ้านนั่นแหละคือดีที่สุดของมันนะครับมันคือการทำสิ่งที่มันไม่มีอยู่ให้มันสมบูรณ์ที่สุดเป็นธรรมชาติมันตรงข้ามกับเวลาทำบ้านที่มาอยู่ในธรรมชาติจริงๆเราเลยต้องเข้าใจทั้งดินฟ้าอากาศความเปิดโล่งคอนเทกต์ชุมชนขับรถขึ้นมาแล้วเจออะไรโปรเจกต์นี้ก็ต้นไม้เนินเขาแล้วก็อากาศแล้วก็ลมแล้วเราต้องทำบ้านให้มันเล็กกว่าธรรมชาติที่มันมีแล้วเราถึงจะรับรู้ธรรมชาติจริงๆของมันได้พี่แก๊ปก็เลยรู้สึกได้ว่าบ้านที่เชียงใหม่มันสเกลของธรรมชาติมันคนละสเกลมันใหญ่กว่าเยอะเพราะว่าตัวสถาปัตยกรรมกับตัวเรารับรู้ได้มันเล็กกว่าธรรมชาติแล้วก็บ้านหลังนี้มันก็เรียนรู้ได้หลายๆอย่างคือเจ้าของบ้านก็มันก็ไม่ง่ายนะที่เราจะเอาคนที่อยู่ในเมืองแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนเขาตรงนี้มันคือคำเมืองเขาเรียกบนดอยฮะคนสูงอายุโรงพยาบาลอาหารการกินจะเหงาไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้เขามาอยู่แบบหลายเดือนละแล้วก็มาอยู่เป็นบ้านจริงๆเนี่ยพอมานั่งคุยกับเขาเมื่อคืนนะครับก็โรคที่ต้องคอยไปรักษาที่ต้องนัดหมอทุกเดือนเขามาเล่าให้ฟังว่าล่าสุดเนี่ยหมอนัดเป็น6 เดือนคือตั้งแต่มาอยู่บ้านนี้เป็นว่าทุกอย่างแบบเปลี่ยนไปเดินมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นนะครับแล้วก็กิจวัตรคือเดินลงเขาตอนเช้าแล้วเดินขึ้นมานี่ใหม่มาเนี่ยแล้วก็แข็งแรงขึ้นคุณหมอก็เลยนัด6 เดือนลูกที่อยู่กรุงเทพที่สร้างบ้านให้ที่เมื่อก่อนไม่นึกภาพตัวเองไม่ออกว่าจะกลับมาอยู่เชียงใหม่ได้ยังไงก็ตอนนี้เห็นภาพเป้าหมายชีวิตเขาละคำพูดของเขาคือทุกสิ่งที่ตัดสินใจในการทำงานทำธุรกิจมาจนประสบความสำเร็จนะครับไม่เคยมีอันไหนที่รู้สึกตัดสินใจถูกที่สุดเท่าการสร้างบ้านหลังนี้ให้พ่อผมว่ามัน complete ก็คือเราก็อายุแบบปลายๆละมันก็จะเห็นภาพตัวเราเองที่พอกับทุกอย่างมีบ้านให้พ่อก่อนแล้วก็มีบ้านให้รู้ว่าเราจะมาอยู่แล้วก็ให้ลูกของเราให้หลานมาอยู่มีที่เหลือที่จะพอให้เขาได้มีบ้านนอกเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ